สวัสดีครับมาวันนี้ป้ากันแฮมแล้วนะครับวันนี้มาแนวการกินนะครับวันนี้เราจะเสียบเนื้อย่างกินนะครับจะมี3ชั้นแล้วก็มีเนื้อนะครับแล้วก็มีกระเพาะนะครับแล้วก็เสียบเรียบร้อยนี่ก็อันนี้มาย่างนะครับกระเพาะนี่คือผมต้มมาเรียบร้อยนะครับนี่คือเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะครับสวัสดีครับมากับแก้มหม้อขนาดนะครับ สวัสดีครับมาวันนี้ป้ากันแฮมแล้วนะครับวันนี้จะทำหมูย่าง